สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องรีวิววะชาแนลกันเองนะครับผมวันนี้เนี่ยผมได้เจ้าเครื่องดูดไรฝุ่นมา1เครื่องนะครับผมของยี่ห้อผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของเสี่ยวหมีถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยละกันนะครับก็อันนี้เนี่ยในเมืองไทยยังไม่มีขายนะครับผมอันนี้เนี่ยผมสั่งนำเข้ามาอันนี้ก็มาดูกล่องมันก่อนสภาพอาจจะเย็นนิดนึงเพราะว่าผ่านการขนส่งข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับผมอันนี้ก็เป็นด้านข้างนี่มาถึงหน้าตาของมันนะครับผมหน้าตาของเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะของเครื่องดูดนะครับผมอันนี้เนี่ยถามว่ามันดียังไงก็คือ1ก็คือไม่ต้องใช้ปลั๊กนะครับไม่ต้องเสียบปลั๊กก็คือมันจะเป็นไร้สายนะครับผมอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น Quick Charge อันนี้ก็คือมีรังสี UV อันนี้คือเสียงเบานะครับส่วนนี้ก็คือน่าจะมีฟังก์ชันดูดเป่าอะไรของมันนั่นแหละนะครับก็แปลไม่ออกนะครับเป็น KC 101รุ่นนะครับผมมาดูด้านข้างกันบ้างก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็เป็นแค่บอกชื่อรุ่นบอกชื่อบริษัทอะไรเฉยๆมีกำลังเนี่ย100 วัตต์ได้ 21.6 โวลต์นะครับผมก็SWDK นะครับผมเป็นยี่ห้อนะผมไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรอีกด้านหนึ่งก็เป็นลักษณะนี้นี่เครื่องแม่งเหมือนยานอวกาศ นะครับก็ครบครับ4ด้านก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาแกะกันดูโอเคนะครับเมื่อแกะกันมาดูข้างในเนี่ยอันนี้ก็เปิดเข้ามาแล้วก็พิมพ์ชื่อรุ่นไว้ด้วยว่าเป็น KC 101นี่นะครับผมว่าพิมพ์ไปชื่อรุ่นเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือนะครับแถมแปรงไว้กำจัดเศษผงเศษไรฝุ่นอะไรมาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับคือผมลองแกะกันดูว่าในคู่มือเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับในซองก็หมดแล้วคู่มือ1 เล่มนะครับนี่ก็ร้องไห้แป๊บภาษาจีนหมดอ่านไม่รู้เรื่อง ก็บอกว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับก็อันเนี้ยที่ผมสั่งซื้อมานะครับผมว่าเพราะว่า1ก็คือมันไร้สายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสายก็ได้แหละนะแต่ว่าไร้สายมันก็สะดวกดีนะครับ2ก็คือตัวไส้กรองไส้ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรตัวดักไรฝุ่นนะครับมันสามารถที่จะถอดล้างได้นะครับตรงนี้คู่มือเป็นภาษาจีนล้วนๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะตรงนี้ก็ถามไปก่อนแล้วกันก็มีบัตรการันตีด้วยแต่ว่าก็ไม่รู้จะสั่งยังไงนะครับนี่ก็คือข้อเสียของการสั่งซื้อของจากต่างประเทศนะครับผมก็เวลาเสียเนี่ยไม่รู้จะซ่อมยังไงนะครับผมก็ต้องเสี่ยงดวงเอานะครับแต่ว่าต้องบอกว่าราคามันก็ถูกนะครับผมว่าถือว่าโอเคนะครับกับคุณภาพก็ต้องยอมเสี่ยงกันแต่ว่าปกติถ้ามันประกัน1 ปีคือปกติเนี่ยผมซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมก็ไม่เคยเสียในระยะเวลาประกันนะมันก็ชอบเสียนอกประกันอยู่ดีนะครับเปิดกล่องขึ้นมานะครับข้างในก็จะประกอบด้วยตัวนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับแท่นชาร์จนี่แท่นชาร์จโอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะครับแท่นชาร์จหน้าตาเป็นยังไงนี่นะครับเจ้าตัวแท่นชาร์จนี่แท่นชาร์จโอเคเดี๋ยววางไว้ข้างนอกก่อนเนาะแล้วก็ประกอบด้วยตัวเครื่องแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์สายชาร์จนะครับก็มีแค่นี้เองนะครับผมอะแดปเตอร์สายชาร์จเนี่ยก็เป็นสายแบบนี้นะครับผมไม่ได้เป็นสายแบบไมโคร USB หรือว่าอะไรนะครับผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะต้องใช้แรงดันระดับหนึ่งนะมันก็เลยไม่ได้เป็นสาย USB นะครับมาดูลักษณะของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับไม่ถนัดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่นะครับเมื่อประกอบร่างกับแท่นชาร์จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมก็คือวางบนแท่นชาร์จเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูตัวเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะไปทดลองใช้งานกันนะครับนี่
ก็นี่นะครับหน้าตาของตัวเครื่องนะครับผมก็ขนาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นไหมครับมือจับผมนะครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบามากนะครับผมน้ำหนักรวมกล่องตัวนี้นะครับประมาณ2กิโลกว่าน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่กิโลเศษเท่านั้นเองนะครับผมตัวนี้มาดูด้านหลังกันบ้างนี่นะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็คือเอาไว้ใช้ในการตบเพื่อให้แบบว่าเหมือนกับฝุ่นเหมือนกับเราตีฝุ่นนะครับผมก็คือเนี่ยคือตีเตียงอะไรเงี้ยไว้ให้แบบไล่ฝุ่นมันออกมานะครับผมอันนี้ก็คือเป็นช่องดูดนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวลำแสง UV นะครับผมไว้ในการฆ่าเชื้อฆ่าไล่ฝุ่นนะครับผมส่วนในนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์อะไรของเขานะครับไม่แน่ใจนี่อันนี้ก็มีล้อเอาไว้ไถนะครับไม่รู้ว่าจะไถไว้ทำไมนะครับก็ตัวเครื่องก็หมดแล้วมีแค่นี้ด้านข้างแกะไม่ได้ด้านหลังแกะได้ไหมนะครับรู้สึกด้านหน้าจะแกะได้นี่กดปุ่มตรงนี้เพื่อแกะเจ้าตัวกล่องออกมานี่นะครับนี่เห็นลักษณะของตัวกล่องเดี๋ยวมาดูไส้กล่องกันว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะสักเล็กน้อยก่อนนี่นะครับก็คือดึงออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ดึงออกมาก็เป็น1ชั้นนะครับนะเพิ่งเคยดึงครั้งแรกนะครับผมก็เลยอาจจะแบบแปลกๆสักเล็กน้อยโอเคตัวนี้เป็นตัวกรองฟิลเตอร์นะครับสำหรับกำจัดไรฝุ่นนะครับตรงนี้นี่ก็คือเอาไว้ดักไรฝุ่นนะครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราบิดตรงนี้ออกมานะครับผมก็คือบิดอย่างนี้ก็คือไอ้ตัวเนี้ยสามารถที่จะทำความสะอาดในการซักล้างได้นะครับตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดีกว่านะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นมอเตอร์หมุนนะครับก็มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูว่าด้านหลังแกะได้หรือเปล่านะครับสักครู่หนึ่งโอเคก็ด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดออกมาได้นะครับผมก็คือเปิดแล้วก็จะมีฟองน้ำอยู่อันนึงนะครับผมข้างในเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นแบตเตอรี่นะครับก็มีแค่นี้นะครับผมก็ส่วนประกอบหลักๆน่าจะอยู่ข้างหน้ามากกว่านะครับอันนี้ก็เอาไว้ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรเผื่อไว้ทำความสะอาดมั้งตรงนี้เผื่อแบบมีสิ่งสกปรกมาข้างหลังอันนี้คือไว้ดักฝุ่นด้านหลังแหละเพื่อป้องกันอะไรมันหลุดฝุ่นมันหลุดออกไปนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงการใช้งานก่อนดูดกันก่อนนะครับนี่เสียงก็จะประมาณนี้นี่มีแสงสีฟ้านะครับผมตัวนี้น่าจะบอกปริมาณของแบตเตอรี่นะครับว่าตอนนี้เหลือประมาณอย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้ามันเต็มเนี่ยอยู่ที่3ขีดหรือเปล่านะครับก็เสียงเนี่ยถือว่าไม่ได้ดังนะครับผมเสียงถือว่าค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะไม่ได้บังมากไม่ได้เบามากนะครับแล้วก็ไม่ได้ดังมากนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูดกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่นะครับตอนนี้มันก็อยู่บนที่นอนของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูดกันนะครับผมวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เริ่มดูดเลยนะเดี๋ยวจะมาลองดูดกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มดูดกันเลยเมื่อกี้ดูดจบแรกก็เห็นไล่ฝุ่นขึ้นมานะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีขึ้นมาไหมโอ้เมื่อกี้เห็นเหมือนมีเศษอะไรขึ้นมานะครับก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าเขียนไว้ว่าอะไรน่าจะบอกว่ารังสี UV ทำงานหรือเปล่านะครับใช่เป็นไฟบอกว่ารังสี UV ทำงานหรือเปล่านะครับตรงนี้เรามาลองดูกันเสียงเหมือนเครื่องตัดหญ้านะเนี่ยนี่นะครับเมื่อกี้เราดูดประมาณครึ่งเตียงนะครับผมประมาณครึ่งเตียงยังไม่ถึงเตียงเลยนี่ก็จะเห็นว่ามันมีเจ้าตัวเศษตรงนี้นะครับค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราจะมาลองแงะกระดองมาดูนะครับนี่โอ้
เยอะมากนะครับผมพอดีว่าผมต้องบอกว่าเยอะมากอันนี้คือดูดแค่บนเตียงแล้วก็หมอน2อันนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเอาไปส่องดูก็คงจะเห็นนะครับว่าตัวไรฝุ่นนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะส่องได้แต่รู้สึกว่าเฮ้ยเยี่ยมมันเยอะขนาดนี้นะครับผมก็ยังไงเนี่ยสำหรับใครที่สนใจเจ้าเครื่องนี้ก็ลองหาซื้อกันดูนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมเห็นว่าในไทยก็เริ่มมีคนเอามาขายนะครับผมแต่ว่าหมายถึงว่าแต่ว่าไม่ได้เอามาจากตัวแทนนะครับอันนี้ก็คือนำเข้ากันมาขายกันนะครับผมยังไงก็ลองไปหาดูกันละกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปกำจัดไรฝุ่นบนเตียงผมต่อนะครับคืนนี้จะได้นอนหลับสบายแล้วนะโอเคก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับก็เมื่อกี้เราก็ดูดมาสักพักนะครับผมก็ตอนนี้ก็เสียบประจำแท่นชาร์จนะครับผมเรียบร้อยนะครับนี่นะครับก็เสียบชาร์จอย่างนี้นะครับตรงนี้นี่นะครับเห็นไหมครับว่าก็คือไฟเนี่ยสเตตัสเมื่อกี้เนี่ยที่ผมสงสัยก็คือแบตเตอรี่นะครับผมเป็นถ้าเกิดเต็มน่าจะเป็น3ดวงนะครับผมเมื่อกี้ก็มีอยู่ครึ่งหนึ่งก็2ดวงนะครับผมก็ผลปรากฏว่าดูดเมื่อกี้ดูดสักพักหนึ่งนะครับพอดียังไม่ได้เคาะไปล้างเลยก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยเศษเนี่ยอยู่กันเยอะแยะเต็มไปหมดตรงนี้นะครับผมนะก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปสั่งซื้อกันดูแล้วกันผมว่าเพื่อสุขภาพนะครับผมบางทีเนี่ยไอสิ่งพวกเนี้ยมันมองไม่เห็นนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะซักผ้าปูมาแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะครับยังไงก็ควรจะดูดทั้งบนเตียงแล้วก็บนผ้าปูแล้วก็บนหมอนแล้วก็รวมถึงบนเตียงข้างล่างนะครับผมนะก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับผมเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับผมถ้าใครมีลูกเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับนะส่วนตัวผมเองเนี่ยพอดีว่าผมเป็นภูมิแพ้นะครับผมไม่ค่อยอยากจะทานยาสักเท่าไหร่เนี่ยผมก็เลยพยายามที่จะหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มาเพื่อให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นนะครับผมนะก็ยังไงก็ลองกันดูนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ